สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KTS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องนิรักเกียรติยศทางช่อง 8เป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่กำลังจะโดนยึดบ้านและไร่ที่เป็นมรดกตกทอดเพราะพี่ชายติดการพนันเธอจึงตัดสินใจยอมแต่งงานเพื่อใช้หนี้แต่เรื่องราววุ่นวายต่างๆก็เริ่มต้นขึ้นละครแนวโรแมนติกดราม่าสุดเข้มข้นผลงานจากค่ายเอพลัสโปรดักชั่นที่ได้ชมพูอาทิตาผู้ชนะเลิศการประกวดนางร้ายไทยแลนด์มาคืนแทนเป็นนางเอกป้ายแดงเรื่องแรกประกบคู่กับอั๋นอัครพัฒน์เคมีของทั้งคู่ผสมผสานลงตัวแบบสุดๆรวมด้วยทำนักแสดงมากฝีมือขับข้างอาทิอาร์มสุกวินตั้งเมธาวีสันตาสัสรสนนชนนแม่อีดวงตาและเดือนปรมานิรักเกียรติยศเป็นเรื่องราวของนิราออนหญิงสาวที่ทำไร่ข้าวโพดกับสรันพี่ชายของเธอที่ติดการพนันอย่างหนักจนเอาบ้านและที่ดินไปจำนองไว้กับกำนันเรืองจนกำนันเรืองมายึดบ้านและที่ดินโดยบอกว่าถ้าไม่อยากให้ยึดนิราออนต้องไม่ยอมเป็นเมียและให้ลูกน้องมาฉุดนิราออนไปแต่งงานด้วยพอดีที่ร้อยตำรวจเอกอภิชาติเพื่อนสนิทในวัยเด็กย้ายมาประจำที่บ้านเกิดจังหวัดสระบุรีแวะมาหานิราออนแล้วเจอกับเหตุการณ์และช่วยระงับเหตุและบอกว่าเขาเพิ่งย้ายมาเป็นสารวัตรทางหลวงที่นี่กำนันเรืองจึงถอยทัพกลับไปออนรู้ว่าแม่ของอภิชาติปล่อยเงินกู้จึงตัดสินใจขอร้องให้เขาช่วยเธออภิชาติรู้ดีว่านิราออนเกิดปีเถาะจึงบอกกับเธอว่าถ้าเธอแต่งงานกับเขาจะช่วยพูดกับเนื้อบุญแม่ของเขาให้นิราออนตกใจที่ใครๆต่างก็อยากจะให้เธอแต่งงานเพื่อล้างหนี้อภิชาติจึงบอกเหตุผลว่าปรุงฉัตรย่าของเขาต้องการจะอุ้มหลานภายในปีหน้าให้ได้และนิราออนก็รู้ว่าเขารักและอยากจะใช้ชีวิตกับเธอมานานแล้วตั้งแต่เขาโตเป็นหนุ่มก็ไม่เคยมองใครนอกจากเธอจนทำเรื่องขอย้ายมาเพราะอยากจะอยู่กับเธอนิราออนจึงจำใจตกลงเพราะไม่อยากให้บ้านและไร่ที่พ่อและแม่สร้างมาทั้งชีวิตต้องมาโดนยึดไปในรุ่นเธอปรุงฉัตรดีใจมากเมื่อรู้ข่าวการแต่งงานเพราะรอการแต่งงานครั้งนี้ตามที่เคยประกาศไว้ว่าหากหลานชายของเธอไม่ว่าจะเป็นเอกภพหลานชายคนโตหรืออภิชาติใครก็ตามที่แต่งงานกับผู้หญิงที่เกิดปีเถาะและมีหลานคนแรกให้กับเธอในปีมะโรงสำเร็จเพราะปรุงฉัตรฝันว่าเจ้าสัวตรงสามีคู่ทุกข์คู่ยากที่ลำบากมาด้วยกันจนร่ำรวยเป็นเศรษฐีมาเข้าฝันว่าจะกลับมาเกิดอีกครั้งในปีมังกรทองเพื่อสืบทอดกิจการและสมบัติของครอบครัวต่อไปจากนั้นก็ส่งกระต่ายน้อยให้กับคุณนายปรุงฉัตรงานแต่งงานที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้อย่างสมบูรณ์แบบก่อนวันเข้าพิธีเพียง7 วันกลับเกิดเรื่องร้ายเมื่ออภิชาติถูกยิงตายอย่างกระทันหันจากการขัดผลประโยชน์เรื่องสวยสติกเกอร์ของกำนันเรืองเหนือบุญช็อกมากกับการเสียชีวิตของลูกชายอย่างกระทันหันเช่นเดียวกับนิราออนร้ายกว่านั้นเนื้อบุญไม่คิดจะให้เธอยืมเงินไปใช้หนี้พอเธอมองว่ายังไม่ทันจะแต่งงานก็ทำให้ลูกชายของเธอต้องตายแต่ปรุงฉัตรยืนกรานที่จะให้นิราออนมาเป็นหลานสะใภ้เพื่อให้เจ้าสัวโตมาเกิดยิ่งอาจารย์เงินช่วยคอนเฟิร์มว่านิราออนและเอกภพมีดวงสมพงษ์กันยิ่งอยู่ด้วยกันไปก็มีจะทำให้แต่เจริญขึ้นก็ยิ่งทำให้ปรุงฉัตรอยากให้นิราออนมาเป็นหลานสะใภ้ปรุงฉัตรจึงยื่นข้อเสนอใช้หนี้ให้กับนิราออนโดยให้นิราออนแต่งงานกับเอกภพหลานชายคนโตแทนเอกภพไม่ยอมเพราะเขามีนาเป็นคนรักอยู่แล้วและเขาก็ไม่อยากจะแต่งงานกับว่าที่เจ้าสาวของน้องชายตัวเองและยิ่งรู้ว่านิราออนแต่งงานเพื่อล้างหนี้ก็ยิ่งมีอคติกับเธอเข้าไปใหญ่อีกทั้งเขากับนิราออนเคยเจอกันมาก่อนและเคยทะเลาะกันเรื่องนิราออนโดนกดราคาข้าวโพดจนโพธนาไปทั่วว่าลงของเอกภพโกงชาวบ้านนิราออนยอมละศักดิ์ศรีแต่งงานกับเอกภพเพื่อหวังจะเอาคืนมีนาที่ทำร้ายร่างกายเธอถึงขั้นจะฆ่าแกล้งกันเหตุเพราะความหึงหวงรวมถึงเนื้อบุญและเอกภพที่ชอบพูดจาดูถูกเธอขณะที่เอกภพยอมแต่งงานเพราะปรุงฉัตรจะฆ่าตัวตายเอกภพประกาศว่าเขายินดีจะแต่งงานกับนิราออนภายใต้เงื่อนไขว่าพอเธอคลอดลูกในปีมังกรและให้นมลูกเป็นเวลา3 เดือนเขาจะแยกทางเธอทันทีแต่ถ้าเธอไม่ท้องภายใน3 เดือนเขาจะหย่ากับเธอทันทีปรุงฉัตรจำใจยอมและบอกว่าถ้านิราออนท้องและคลอดลูกภายในปีหน้าเธอจะยกหนี้ให้เลย
นิราออนจึงตอบตกลงทำให้เอกภพยิ่งบอกนิราออนไม่ดีคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เห็นแก่เงินเป็นอย่างมากมีนาตกใจที่เอกภพจะแต่งงานกับนิราออนเอกภพบอกว่าเขาต้องแต่งงานเพื่อทดแทนบุญคุณคุณย่าแต่เขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับนิราออนทำให้เธอไม่ท้องและแยกทางกันภายใน3 เดือนขอให้มีนามั่นใจและอดทนรอหน่อยมีนาจึงยอมแต่ก็เก็บความแค้นปรุงฉัตรและนิราออนไว้หลังจากที่เอกภพและนิราออนแต่งงานกันปรุงฉัตรวางแผนให้ทั้งคู่มีลูกด้วยกันให้ได้แต่เนื้อบุญก็ขัดตลอดแล้วก็มีเหตุที่ทำให้ทั้งคู่เริ่มมองอีกฝ่ายในมุมที่ดีมากขึ้นจนทั้งคู่เริ่มรู้สึกที่ดีต่อกันสุดท้ายทั้งคู่ก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันทุกอย่างเหมือนจะลงตัวติดที่ชินทรปลัดหนุ่มเพื่อนสนิทของนิราออนมาจะเข้ามาใกล้ชิดกับเธอทำให้เอกภพหึงหวงแบบเก็บอาการไม่อยู่นิราออนถูกกำนันเรืองฉุดไปแต่เอกภพก็ตามไปช่วยไว้ได้ทันเวลาและบอกกำนันเรืองว่าเขาจะไม่เอาเรื่องเพราะเห็นแกมีนาเอกภพพานิราออนไปส่งโรงพยาบาลและบอกว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับใครนิราออนน้อยใจที่เอกภพเห็นแกมีนาแต่แท้จริงแล้วเอกภพต้องการสืบเรื่องอภิชาติน้องชายของตัวเองผ่านทางมีนาและไม่อยากจะแหวกย่าให้งูตื่นจากเหตุการณ์ครั้งนี้ที่กำนันฉุดนิราออนทำให้เขามองกำนันเรืองเปลี่ยนไปและคิดว่าข้อมูลที่ได้มาเรื่องสวยน่าจะมีมูลอีกทางเขายังคอยดูแลนิราออนด้วยความเป็นห่วงแบบไม่รู้ตัวแต่ปากก็ไม่ตรงกับใจมีปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นมากมายสลันต้องมาตายโดยไม่รู้สาเหตุแต่หมอน้ำตาลเพื่อนของนิราออนที่แอบหลงรักสรันจับได้ว่ามีนามีความสัมพันธ์กับสรันและน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของสรันจึงให้ข้อมูลกับเอกภพโดยเอกภพขอร้องน้ำตาลว่าอย่าบอกนิราออนว่าเขารู้เรื่องนี้แล้วเขากำลังตามสืบเรื่องน้องชายไม่อยากให้มีนาและกำนันเรืองไหวตัวเขาจะช่วยสืบเรื่องสรันด้วยน้ำตาลจึงตอบตกลงมีนารู้ว่าน้ำตาลรู้เรื่องของเธอกับสลันจึงวางแผนฆ่าปิดปากโดยไม่รู้ว่าหมอน้ำตาลได้มอบคลิปเสียงไว้กับนิราออนแล้วชินทรและนิราออนมาที่เกิดเหตุเช่นเดียวกับเอกภพที่พบพิรุธบางอย่างเชื่อมโยงว่าฆาตกรที่ฆ่าหมอน้ำตาลอาจจะเป็นคนเดียวกับมือปืนที่ฆ่าอภิชาตินิราออนตั้งครรภ์มีนาจึงคิดจะกำจัดนิราออนจึงผลักนิราออนจนล้มตกถนนแต่โชคดีที่เอกภพมาช่วยไว้ได้ทันเมื่อหลักฐานทุกอย่างมากพอแล้วมีนาจึงถูกหมายจับมีนาแค้นใจที่รู้ว่าเอกภพเป็นคนหนึ่งที่สืบหาหลักฐานเพื่อเอาผิดเธอเข้าคุกโดยคาแรคเตอร์ของตัวละครคนที่1อั๋นอัครพัฒน์รับบทเป็นเอกภพหลานชายคนโตของปรุงชาติเป็นคนจริงจังและจริงใจขวัญใจของสาวๆทั้งอำเภอแต่เอกภพมีความโหดเล็กๆเมื่ออยู่กับนิราออนเพราะเข้าใจผิดว่านิราออนเป็นคนเห็นแก่เงินและยอมแต่งงานมีลูกเพื่อแลกเงินคนที่2ชมพูอธิตารับบทเป็นนิราออนทำไร่ข้าวโพดกับสรันพี่ชายเป็นคนมั่นใจในตัวเองไม่งอคนจนแอบดูหยิ่งประจบประแจงไม่เป็นใครดีมาก็ดีกลับร้ายมาก็ร้ายกลับไม่โกงแต่จริงๆแล้วเป็นคนจิตใจดีเธอต้องการพลิกไร่ของตัวเองและพยายามปลดหนี้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองคนที่3ตังเมเมทาวีรับบทเป็นมีนาคนรักของเอกภพและเป็นลูกสาวของกำนันเรืองเป็นคนสวยมั่นใจในตัวเองและแอปเป็นคนดีเก่งแต่แท้จริงแล้วปากหวานก้นเปรี้ยวนิสัยไม่ผิดเพี้ยนจะผู้เป็นพ่อคนที่4เวนฟอนโคเนอร์รับบทเป็นกำนันเรืองพ่อของมีนาเห็นประโยชน์ของตัวเองเป็นสำคัญเป็นคนเห็นแก่ตัวเป็นที่สุดรักลูกและพวกพ้องแต่ถ้าใครขัดใจหรือขวางทางก็พร้อมจริงเสมอคนที่5แม่อีทดวงใจรับบทเป็นปรุงชาติยาของเอกภพและอภิชาติเป็นผู้ใหญ่ที่จิตใจดีรักสามีและลูกมากเมื่อทั้งคู่ต้องมาตายจากกันจึงหันมาทุ่มเทความรักให้กับหลานทั้งสองเชื่อเรื่องดวงมากเพราะหวังว่าสามีที่ตายไปจะกลับมาเกิดในครอบครัวอีกครั้งคนที่6เดือนไปมารับบทเป็นเนื้อบุญเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการจัดการทุกอย่างในชีวิตของลูกชายทั้งสองเพราะสามีเสียไปตั้งแต่ลูกยังเล็กและต้องมาอยู่ในครอบครัวของแม่สามีที่ชอบจัดการทุกอย่างเหมือนกันจึงกลายเป็นไม้เบื่อไม้เมากันและเห็นขัดกับแม่สามีทุกอย่างแต่ก็ไม่เคยชนะพอมีลูกสะใภ้ที่ไม่ถูกใจจึงพยายามต่อต้านทุกอย่าง
และเนื้อบุญยังโทษว่าที่อภิชาติตายเป็นความผิดของนิราออนทำให้เนื้อบุญเกลียดนิราออนมากคนที่7อ้ำสุกวินรับบทเป็นอภิชาติน้องชายของเอกภพชายหนุ่มที่มีความรักมั่นคงอบอุ่นและจริงใจอภิชาติเป็นสารวัตรทางหลวงผู้ซื่อสัตย์เที่ยงตรงในหน้าที่ไม่ยอมรับสวยหรือสินบนใดๆทั้งสิ้นคนที่8แซคณัฐพัฒน์รับบทเป็นชินทรเพื่อนของนิราออนปราชญ์หนุ่มที่มีความฉลาดทันคนอัธยาศัยดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นชินทรแอบชอบนิราออนมานานที่เขาย้ายมาประจำที่นี่ก็เพื่อหวังอยู่ใกล้ชิดกับนิราออนคนที่9นนชนนรับบทเป็นสรันพี่ชายของนิราออนเป็นคนจริงจังเอางานเอาการแต่แพ้ให้กับความรักยอมจนหมดเนื้อหมดตัวเพื่อผู้หญิงที่ตนรักจนถูกตราหน้าว่าเป็นผีพนันและคนที่10ซันต้าสัสรสรับบทเป็นน้ำตาลเพื่อนของนิราออนหมอสาวผู้มีจิตใจอบอ้อมอารีเป็นที่รักของคนรอบข้างแต่เธอกลับมีความรักให้กับชายที่ใครๆต่างก็ตาหน้าว่าไม่เอาไหนเรื่องราวทั้งหมดนี้จะจบลงเช่นไรติดตามชมกันได้ในละครเรื่องนี่รักเกียรติยศทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสเวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 8และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน True ID ออกอากาศตอนแรกวันจันทร์ที่ 16 มิถุนายนค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe และก็ติดตามให้กวางด้วยนะคะและสามารถกดปุ่ม Super Thanks มาสนับสนุนช่องกวาง KTS ได้เลยนะคะและคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไรรอติดตามและชมกันได้เลย